ฟูจิฟิล์ม XA5 ตัวเนี้ยรักเลยตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ร้าน No. 39 ค่ะที่เชียงใหม่นะคะเขาบอกว่าเป็นร้านที่ทั้งวัยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยชอบมาที่นี่มากเลยค่ะเพราะว่าได้อารมณ์แบบเหมือนอยู่บ้านสวนนะคะแล้วเป็นมุมที่หลายๆคนเนี่ยชอบมาแบบถ่ายรูปกันแล้วก็ยังมีอีกหลายๆมุมให้เลือกก็เดี๋ยวมาดูรูปที่จูนใช้เจ้าตัว XA5 ถ่ายกันดีกว่านะคะจูนได้ลองเล่นดูทั้งในโหมดของ Toy Camera นะคะทั้งตัว HDR แล้วก็พวก Partial ดูดสีต่างๆภาพมันก็เลยจะดูแบบแหวกแนวนิดนึงค่ะจูนได้ลองใช้ในโหมดของเซลฟี่นะคะโดยใช้ Portrait Enhancer นะคะก็มีทั้งเลเวล1เลเวล2แต่ยังไม่ได้ใช้เลเวล3นะเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูในที่อื่นๆละกันค่ะภาพที่ได้เนี่ยหน้ามันก็จะแบบพวกรูขุมขนอะไรเงี้ยคือแทบจะไม่เห็นเลยคือเบลอไปเลยแต่ว่าพวกขนคิ้วขนตาอะไรที่จูนปาดมาเนี่ยมันก็ยังเห็นชัดเห็นรายละเอียดชัดเจนมากนะคะจูนว่าเซลฟี่ก็ดูธรรมดาไปนิดนึงค่ะจูนก็เลยลองเปลี่ยนเป็นโหมด Advanced Filter นะคะโดยใช้ในโหมดของ Toy Camera ภาพมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นด้วยค่ะแล้วจูนก็ไปเซลฟี่นะคะตรงมันจะมีพัดลมไอน้ำมันก็จะได้ไอน้ำบวกกับแสงที่แบบปะทะเข้ามามันก็เลยแบบว่าจะได้อารมณ์ที่แบบเหมือนมีคนใช้ไดไอซ์เป่าเราอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งค่ะที่จูนใช้นะคะนั่นก็คือ Self Timer นั่นเองจูนเลือกใช้ Face Auto Shutter นะคะแล้วก็ยังมีโหมด Smile ก็ไปใช้ในโหมดของการย้อนแสงมันก็สามารถจับหน้าเราได้นะคะก็ภาพที่ได้นะคะถือว่าวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันดีกว่าว่าจูนจะถ่ายอะไรมาบ้างตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ถนนนิมมานค่ะโหเมืองเขาแบบกว้างใหญ่มากเลยแล้วก็ผู้คนก็แบบคึกคักมากซึ่งปกติแล้วเนี่ยจูนก็จะมาแต่ตอนกลางวันคนก็จะแบบโอ้โหเยอะไปไหนคนก็เยอะต้องไปเบียดกันถ่ายรูปอะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบมุมเดิมๆใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้ค่ะจูนมาถ่ายตอนกลางคืนแล้วก็อยากจะลองมุมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยถ่ายกันเดี๋ยวไปดูกันว่าแบบจูนจะไปถ่ายที่ไหนกันบ้างนะคะที่แรกเลยอยากจะถ่ายตรงด้านหลังเนี่ยไฟต้นคริสต์มาสเป็นโบเก้จูนก็อยากจะถ่ายง่ายๆนะคะจูนก็เริ่มต้นจากการใช้โหมดไนท์แล้วก็ปรับเป็นโหมดเซลฟี่นะคะหันพับจอมาแล้วก็เลือกใช้โหมดของออโต้ชัตเตอร์ก็สามารถจับหน้าจอได้แบบรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็ยังมีโหมดสมายจูนก็ใช้โหมดนี้ด้วยแล้วก็ยังใช้วิดีโอนะคะถ่ายหมุนรอบเหมือนที่แบบหลายๆคนวีล็อกอะไรเงี้ยพวกบล็อกเกอร์เขาชอบถ่ายกันนะคะก็เลยอยากจะลองถ่ายบ้างแล้วก็ยังมีในโหมดของพวก Advanced Filter นะคะครั้งนี้เนี่ยลองใช้ในโหมดของพวก Partial Color นะคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะคะก็ลองไปถ่ายร้านที่เกี่ยวกับงานฝีมือเขาก็จะมีพวกภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทำให้รู้สึกว่ามันถ่ายง่ายแล้วภาพเนี่ยก็จะคมชัดด้วยนะคะตอนที่แบบขยายดูแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่โหมดไนท์นะคะเพราะว่ามันทำให้ได้ภาพที่สว่างแล้วก็กำลังดีจูนเห็นมุมอาร์ตบนผนังที่เขาเพ้นไว้เป็นรูปสวยๆค่ะก็เลยลองใช้ขาตั้งกล้องถ่ายดูจากนั้นก็ลองทำท่าแบบตลกๆดูสนุกดีค่ะตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ดอยถนนค่ะวันนี้อากาศดีมากๆแต่ว่าไม่ได้หนาวมากแล้วก็เสียดายนิดนึงที่หมอกมันไม่ได้ลงนะคะแต่ก็ยังได้มาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆก็ขึ้นมาถึงที่ดอยถนนเนี่ยประมาณ5:30แล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้นก็มาสัก6:30นะคะก็รอสักพักหนึ่งแล้วคนก็ยืนกันเต็มไปหมดเลยเหมือนเข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ยก็พอมาตั้งกล้องถ่ายนะคะก็ใช้ขาตั้งกล้องนะคะแล้วก็ได้ลองหลายโหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมดของ Advanced Filter ก็ได้ลองเหมือนกันนะคะพวก HDR Art อะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญได้ลองโหมดของ HDR ด้วยใช้สต็อปประมาณ3สต็อปนะคะก็ภาพที่ได้คือตอนแรกถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ HDR เนี่ยอย่างจูนจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนแรกแสงมันจะแบบคือกระจายไปวงกว้างมากอะไรเงี้ยแต่พอใช้ HDR มันก็ภาพมันจะดูแบบชัดเจนแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นภูเขาอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็พระอาทิตย์ก็เห็นชัดเจนเหมือนกัน
แล้วก็ได้ลองถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยนะคะอย่างเมื่อกี้ก็จะพับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ได้ลองโหมดของ Face Auto Shutter เหมือนกันก็สามารถถ่ายย้อนแสงโดยที่เจ้าตัว XA5 เนี่ยอย่างตัว Face Auto Shutter ก็สามารถกดชึกได้เลยนะคะภาพที่ได้ออกมาก็เป็นอย่างที่ชอบเลยจูมาเดินเล่นที่อ่างกาค่ะแล้วก็ลองเดินหามุมสวยๆในการถ่ายรูปเลยใช้ตัวกล้องถ่ายในโหมดเซลฟี่ Portrait Enhancer แล้วก็ใช้เลเวล 2 เพื่อให้ใบหน้าจูเนี่ยมันดูเรียบเนียนมากขึ้นแต่ว่าพวกดีเทลรายละเอียดเนี่ยก็ยังชัดเจนนะคะแล้วก็พวกใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยจูก็ลองใช้ในโหมดของ Advanced Filter ค่ะลองทั้ง Toy Camera แล้วก็ลองใช้โหมดของ Miniature ด้วยแล้วก็ถ่ายย้อนแสงขึ้นไปเราก็จะเห็นทั้งตัวใบไม้แล้วก็ตัวแสงที่ดูเป็นแฉกๆด้วยค่ะจูนขึ้นไปบนพระธาตุนะคะแล้วก็ไปเจอมุมนึงค่ะที่คนนิยมเนี่ยถ่ายมากๆเลยก็เลยลองเอาตัวเองไปนั่งอยู่ตรงมุมนึงของข้างบนพระธาตุนะคะจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเลนส์ 56 f 1.2 ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยแสงมันแรงมากๆเลยค่ะแสงแบบจัดสุดๆเลยเพราะว่าจูนขึ้นไปตอนเช้าใช่ไหมคะภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะดูคมกริบแถมรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมันก็ชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีค่ะที่อินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยดอกเขากำลังบานนะคะจูนก็เลยมาลองใช้พวกโหมดต่างๆนะคะของเจ้าตัว XA5 วันนี้ก็ลองใช้โหมดของ Advanced Filter ในโหมดของตัว Pop Color นะคะที่มันจะให้สีแบบเด้งๆคือถ่ายออกมาสีข้างหลังเนี่ยมันก็จะสวยมากแล้วก็อย่างต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยพอดอกสีชมพูอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มันก็ชมพูแบบแจ๋นขึ้นมาอีกแต่มันก็สดแล้วมันก็สวยด้วยนะคะแล้วจูนก็เลยลองใช้ขาตั้งกล้องในการเซลฟี่ถ่ายตัวเองนะคะแบบเกือบเต็มตัวแหละแล้วก็ใช้ในโหมดเซลฟ์ไทม์เมอร์เอานะคะแล้วก็กดเลือก Face Auto Shutter ให้มันจับหน้าจอแล้วก็ตัวจูนได้แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจูนจะไปตรงศูนย์เพาะพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่เรือนเพาะชำกล้วยไม้รองเท้านารีแล้วค่ะเข้ามาที่โรงเรือนหนึ่งนะคะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับกล้วยไม้เลยก็เลยตั้งกล้องถ่ายเลยจูนใช้โหมด Pop Color ค่ะเพราะว่าสีมันจะดูเหมาะกับการถ่ายดอกไม้ดีค่ะถ้าเกิดว่าใช้สีเวลเวียเนี่ยมันก็จะไม่สดเท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบให้สีมันดูจัดๆแนะนำโหมดนี้เลยค่ะก็ไปลองเล่น Pop Color กันดูนะคะใครที่มาดอยอินทนนท์นะคะตอนนี้เนี่ยเขามีฟาร์มน้องแกะแล้วค่ะหลายคนเนี่ยมาเช็คอินที่นี่กันเพียบเลยค่ะแล้วก็เป็นแหล่งที่คนเนี่ยชอบมาถ่ายรูปกับแกะแล้วก็แกะมันก็จะไม่อยู่นิ่งนะคะเดินไปเดินมาบางทีเนี่ยเราจะโฟกัสไม่ทันนะคะจุงก็เลยสั่งเป็นตัว AFC Continue นะคะแล้วก็เลือกตัวทัชสกรีนเนี่ยใช้เป็นเลือกแตะโฟกัสเองก็จะสามารถจับภาพของน้องแกะเนี่ยได้ทันบางภาพก็จะไปโฟกัสที่จมูกบ้างนะคะหรือว่าบางภาพก็จะไปโฟกัสที่ตานะคะมันก็ทำให้ภาพดูมีอะไรมากขึ้นตอนนี้นะคะด้านหลังที่เห็นเนี่ยจูนอยู่บนพระตำหนักนะคะก็จะมีต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะด้านหลังจูนลองมาถ่าย Portrait แบบจริงจังดูบ้างค่ะโดยใช้เลนส์ 90 f 2แล้วก็อยากให้ภาพสีมันดูจัดแต่ว่าก็ไม่ได้สดจนเกินไปนะคะคือภาพก็ยังแบบว่าดูละมุนอยู่โดยใช้ตัวไฮไลท์เนี่ย-2 Shadow -2 แล้วก็ Color -2 ด้วยภาพที่ได้นะคะมันก็จะดูละมุนแล้วก็ไม่ได้สดจนเกินไปด้วยค่ะจูนว่ามาจากเชียงใหม่นะคะตอนนี้เนี่ยมาโผล่ที่บูราโน่ค่ะที่สวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะเห็นเป็นเมืองสีสันต่างๆนะคะก็เลยจะมาถ่ายพวกโหมดลูกเล่นต่างๆนะคะสำหรับเจ้าตัว Fujifilm X-A5 ตัวนี้นะคะแล้วก็จะมาถ่ายพวกเซลฟี่ต่างๆด้วยเดี๋ยวไปลองดูกันค่ะว่าเจ้าตัว X-A5 นะคะจะถ่ายภาพออกมาได้สวยขนาดไหนตอนนี้นะคะจูนก็กำลังมองหามุมสวยๆค่ะว่าจะถ่ายตรงไหนดีนะคะเพราะว่าแต่ละสีเนี่ยมันสวยทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะพื้นหลังมันเนี่ยแต่ว่ามาสะดุดตาที่ตรงนี้ค่ะบนสะพานเพราะว่าแสงอาทิตย์นะคะมันกำลังสาดส่องมาตรงนี้พอดีก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจูนไปนั่งตรงนั้นนะคะแล้วก็หันหน้าเข้าหาแสงแล้วก็แสงตกกระทบมาที่หน้ามันก็น่าจะสวยมากแล้วก็ร้อนมากเช่นเดียวกันแต่ว่าเพื่อความสวยแล้วยอม
มาตั้งกล้องกันดีกว่าไม่มีคนถ่ายให้เราถ่ายเองเดี๋ยวจูนจะใช้ตัวเซลฟ์ทัมเมอร์นะคะใช้ฟังก์ชันนี้ซะหน่อยแล้วก็ไม่ตั้งเวลานะจะตั้งเป็น Face Auto Shutter ให้มันกดถ่ายชุบชับได้เลยตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ตรงมุมซอกตึกค่ะตรงที่แสงมันลงพอดีแล้วก็จะเห็นส่วนที่มืดกับส่วนที่สว่างก็เลยคิดว่ามันน่าจะดูแบบแนวฮิปสเตอร์ดีนะคะหลายๆคนก็ไม่รู้จะชอบเหมือนจูนหรือเปล่าแต่ว่าจูนชอบก็เลยจะมาถ่ายเซลฟี่ดูแล้วก็จะใช้โหมด Portrait Enhancer นะคะเพิ่มหน้าเนียนนิดนึงเอาเป็นเลเวล2ก็พอมันก็จะเห็นประมาณแบบครึ่งหน้าเป็นส่วนที่มืดอีกครึ่งหน้าเป็นส่วนที่สว่างใส่แว่นเพิ่มความฮิปซะหน่อยแล้วก็เพิ่ม Face Auto Shutter นะคะตอนนี้นะคะจูนก็อยู่บนเก้าอี้หักค่ะมันจะดูแบบไม่ค่อยสมประกอบนิดนึงเพราะว่ามันจะหักเข้ามาทางนี้นะคะคนมีคู่นี่ห้ามนั่งเด็ดขาดไม่งั้นจะเตียงหักโดยไม่รู้ตัวก็จูนก็เห็นว่ามันแนวดีนะคะด้านหลังเนี่ยมันเป็นสีแดงด้วยก็เลยลองใช้ลูกเล่นของตัว Advanced Filter นะคะโดยใช้ตัว Partial Color ไม่ว่าจะเป็นสี Red นะคะหรือว่าสี Blue เพราะว่าจูนใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็จะลองใช้เป็นสี Purple สีม่วงดูนะคะแล้วก็จูนก็ใช้เซลฟี่นะคะโดยใช้ตัว Face Auto Shutter ได้แหละนะในโหมดของ Self Timerจูนเห็นเรือลำนี้นะคะสีมันดูโดดเด่นดีค่ะก็เลยจับคู่มาถ่ายกับอาคารซะเลยค่ะแล้วก็ใช้โหมด Pop Color นะคะเพื่อให้สีเนี่ยมันดูจิ๊ดจ๊าดดีค่ะจูนจะโชว์หน้าจอการทำงานของตัวกล้อง Fujifilm X-A5 ให้ดูนะคะว่าตอนที่ถ่ายรูปตัวกล้องมันทำงานยังไงค่ะโดยที่จูนใช้โฟกัสเป็นแบบ Wide Area นะคะแล้วก็เปลี่ยนโหมดสีถ่ายไปเรื่อยๆค่ะจูนเปลี่ยนเลนส์มาเป็น 56 f 1.2 ค่ะคราวนี้นะคะใช้โฟกัสเป็นแบบ Area ลองมาดูการทำงานของโฟกัสกันค่ะ หลายคนนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาที่สวนผึ้งนะคะจุดที่ต้องแวะเลยนั่นก็คือบ้านหอมเทียนค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่บ้านหอมเทียนที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองก็เขาบอกว่ามันมีพวกเทียนหอมนะคะแล้วก็สามารถถ่ายเป็นไฟโบเก้ได้นะคะแล้วก็ยังมีพวกจุดถ่ายรูปชมวิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟก็เลยลองมาดูค่ะเดี๋ยวตามจูนไปกันดีกว่าว่าจะได้รูปสวยๆบ้างไหมจากเจ้าตัว X-A5จูนเข้ามาถ่ายที่บ้านหอมเทียนนะคะซึ่งแสงเนี่ยมันจะน้อยมากเป็น low light เลยค่ะจูนก็ใช้โหมดของ face detection เพื่อให้สามารถจับโฟกัสบนใบหน้าได้ดีซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถจับใบหน้าของเราเนี่ยได้ชัดเจนเลยพวกดีเทลหรือว่ารายละเอียดต่างๆมันก็ยังครบถ้วนเลยนะคะแต่พอสักพักนึงค่ะก็เบื่อถ่ายหน้าตัวเองละก็เลยลองหาพวกพร็อพต่างๆในบ้านหอมเทียนมาถ่ายซะเลยค่ะก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในที่แสงน้อยใช่ไหมคะแต่ว่าการจับโฟกัสของวัตถุต่างๆเนี่ยมันก็ยังคมแถมยังจับภาพได้ดีด้วยค่ะจูนเห็นมุมตรงนี้นะคะเป็นแบบมีรองเท้าที่ทำมาจากเทียนทั้งสองข้างวางอยู่นะคะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นไม้ที่ทำจากอุโมงค์อะไรเงี้ยก็ดูแบบน่าสนใจดีก็เลยอยากจะลองเล่น Fish Eye ดูนะคะไปดูรูปกันดีกว่าจากที่จูนได้ลองเจ้าตัว Fujifilm X-A5 ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจของเขานะคะมีเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฟกัสที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของตัว Portrait Enhancer นะคะที่พอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันเห็นความแตกต่างได้ชัดค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นขนคิ้วที่ปัดมาหรือว่าจะเป็นขนตานะคะที่ปัดมัสคาร่าสวยๆมาแล้วเนี่ยคือมันเห็นเป็นเส้นสวยชัดเลยนะคะแล้วก็ดูไม่หลอกตาแต่ว่ายังมีความฟุ้งฟริ้งได้แบบ
ดูนวลเนียนอยู่นะคะเรียกได้ว่าชอบมากในตัวของ Portrait Enhancer นะคะชอบจริงๆตรงจุดนี้แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว Self Timer นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Face Auto Shutter หรือว่าตัว Smile หรือว่าเป็น Group Buddy หลายๆอย่างนะคะก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอย่างตัวที่จูนชอบก็คือ Face Auto Shutter เพราะว่ามันจะโฟกัสที่ใบหน้าเราเนี่ยได้ไวมากเลยแล้วก็ได้ลองเอาไปถ่ายพวกเพื่อนๆมาด้วยนะคะก็สามารถจับตัวใบหน้าของเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมีในเรื่องของพวกลูกเล่นต่างๆพวก Advanced Filter โดยที่เราสามารถกดตัวทัชสกรีนได้เลยนะคะโดยที่ว่าไม่ต้องไปเลือกทีละอันให้มันเสียเวลาแล้วก็ยังเป็นเรื่องของตัวพวก 4K Burst 4K Continue ที่จูรู้สึกว่ามันดีอะพอไปบวกกับการโฟกัสได้ไวขึ้นพอมาดูภาพย้อนหลังเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆถือว่าเป็นกล้องที่จูนพกออกไปเนี่ยทุกวันเลยค่ะชอบมากๆเลย Fuji Film X-A5 ตัวเนี้ยรักเลย